ท่านจะก้าวหน้าเหนือคน 95% บนโลกนี้หากท่านหาสิ่งนี้เจอครับปณิธานและความฝันที่ยิ่งใหญ่นี่คือคำกล่าวจากหนังสือ The Magic of Thinking Big ในเอพิโซดนี้เราจะมาเรียนรู้กับหนังสือเล่มนี้กันครับหากท่านมีปณิธานมีเป้าหมายในชีวิตวันนั้นจะเป็นวันที่สำคัญอย่างยิ่งพอๆกับวันที่ท่านได้เกิดมาบนโลกนี้เลยและหลังจากที่ทุกท่านฟังคลิปนี้จบท่านจะหาสิ่งนั้นเจอครับเรามาเริ่มต้นบทเรียนหนังสือเล่มนี้กันเป็นหนังสือของคุณเดวิดเจชวาร์ตซ์นะครับคือหนังสือเล่มนี้ถูกเขียนขึ้นมานานมากแล้วครั้งนี้เป็นการพิมพ์ครั้งที่74นะครับดังนั้นเราแทบไม่ต้องตั้งคำถามกับปรัชญาความสำเร็จในหนังสือเล่มนี้เลยผมเลยสรุปบทเรียนที่สำคัญมาให้คุณผู้ฟังครับ The Magic of Thinking Big ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือความมหัศจรรย์ของการกล้าฝันใหญ่คุณผู้ฟังมีความฝันไหมครับก่อนที่จะเข้าบทเรียนผมขอจากทุกท่านเตรียมสมุดกับปากกาแล้วผมขอมาแค่2ข้อหากชีวิตนี้เลือกเป้าหมายที่ใหญ่ที่สุดได้และคุณจะต้องอยู่กับเป้าหมายนั้นไปทั้งชีวิตเป้าหมายทั้ง2ข้อนั้นคืออะไรครับผมอยากให้ทุกท่านลองเขียนมาครับเพราะเมื่อคุณคิดคุณจะรู้เมื่อคุณเขียนคุณจะจำและถ้าคุณเขียนแล้วได้ลงมือทำได้ลงมือตระหนักทบทวนกับมันคุณจะเข้าใจตัวเองขอให้เริ่มต้นลองทำตั้งแต่ตอนนี้นะครับและพอทุกท่านทำเสร็จเดี๋ยวเราจะมาเข้าบทเรียนในหนังสือเล่มนี้กันผมจะมาเริ่มที่บทเรียนที่1ครับ If you think you could do it it always be หากท่านปรารถนาความสำเร็จจงคิดว่าท่านจะทำได้เสมอคำพูดที่คลาสสิกที่เราเคยได้ยินกันในตำราการพัฒนาตัวเองนะครับไม่ว่าคุณจะเชื่อมั่นว่าคุณจะทำได้หรือคุณจะเชื่อว่าตัวเองจะทำไม่ได้ผมไม่รู้หรอกครับว่าความจริงมันคืออะไรแต่สิ่งที่คุณเชื่อนั่นแหละครับคือความจริงมันคือสิ่งที่ถูกต้องแล้วคุณผู้ฟังคิดว่าตัวเองในอนาคตต่อจากนี้จะร่ำรวยและประสบความสำเร็จไหมครับถึงแม้ว่าหลายท่านเป็นคนพัฒนาตัวเองเรามักจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองอยู่แล้วแต่เรายังเป็นแค่คนส่วนน้อยครับเพราะคนส่วนใหญ่ที่ใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้บางท่านไม่รู้ศักยภาพตัวเองบางท่านไม่เชื่อมั่นในตัวเองหากคุณเอาความฝันที่ยิ่งใหญ่ของคุณไปเล่ากับคนที่ใช้คำว่าตัวเล็กแล้วกันครับเป็นคนที่ไม่ได้คิดจะประสบความสำเร็จอะไรเขาจะหัวเราะเยาะความฝันของท่านซึ่งการหัวเราะเยาะนั้นไม่ได้หมายความว่าความฝันของท่านไม่ดีครับแต่ตัวตนของเขาต่างหากที่ไม่สามารถเอื้อมไปหยิบความฝันนั้นได้มันคือภาพสะท้อนหลายสิ่งหลายอย่างในจิตวิญญาณของมนุษย์ผู้เขียนครับคุณเดวิดบอกว่าเขาได้เรียบเรียงคนใกล้ตัวเขามีโอกาสได้ไปพูดคุยกับคนประสบความสำเร็จทั้ง5คนครับเขาพบว่ามันมีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันมากๆครับเหมือนกันจนน่าประหลาดใจสิ่งนั้นคือความคิดริเริ่มครับพวกเขาจะไม่รอโอกาสพวกเขาจะริเริ่มลงมือทำในสิ่งที่เขาต้องการเขาไม่เคยรอครับคุณเลือกได้ว่าคุณจะลุยหรือคุณจะรอคนสำเร็จเลือกลุยก่อนเสมอเลือกลงมือทำก่อนมันคือผลลัพธ์จากการเชื่อมั่นในความก้าวหน้าของตัวเองหากคนไม่เชื่อมั่นในตัวเองความคิดริเริ่มก็แทบเป็นเรื่องที่ไม่ต้องพูดถึงครับฉะนั้นแล้วการเชื่อมั่นว่าท่านทำได้มันสำคัญอย่างยิ่งถึงแม้ในเวลาที่เราเชื่อทุกอย่างรอบตัวมันจะยังดูเหมือนเดิมเลยก็ตามแต่เกมความสำเร็จเป็นเกมระยะยาวครับเขาไม่ได้วัดกันแค่วัน2วันเขาวัดกันเป็นปีๆการเปลี่ยนแปลงเพียงแค่1องศาก็สร้างความแตกต่างมหาศาลได้แล้วและจุดเริ่มต้นของมันคือเรื่องของการกระทำที่เกิดจากความคิดที่มีประสิทธิผลนั่นเองดังนั้นย้ำอีกครั้งครับไม่ว่าท่านจะเชื่อว่าตัวเองจะทำได้หรือทำไม่ได้สิ่งที่ท่านเชื่อมันถูกต้องแล้วครับนี่คือปรัชญาความสำเร็จข้อที่1เลยนะครับตำราความสำเร็จทุกเล่มให้ความสำคัญกับสิ่งนี้เช่นกันเรามาที่ข้อที่2 The magic will happen if you eliminate your excuses เวทมนต์อันมหัศจรรย์จะบังเกิดหากท่านกำจัดข้ออ้างต่างๆนานาในชีวิตสมมตินะครับผมไม่ได้เกิดมาในครอบครัวที่ร่ำรวยผมก็เลยไม่รวยข้ออ้างข้อที่1ผมไม่ได้เกิดมามีพรสวรรค์ผมเลยเอาชนะคนคนนั้นไม่ได้ข้ออ้างที่2ผมอายุเยอะแล้วผมจะไปประสบความสำเร็จเหมือนคนหนุ่มสาวได้อย่างไรข้ออ้างข้อที่3ผมไม่ได้เกิดมาในประเทศที่ดีๆผมจะสร้างเนื้อสร้างตัวให้ร่ำรวยได้อย่างไรข้ออ้างที่4ในโลกนี้มีข้ออ้างเป็นร้อยเป็นพันหรือเผลอเป็นล้านครับคุณผู้ฟังเพียงแค่ตัวอย่างเมื่อกี้เป็นสิ่งที่เราสามารถพบเจอได้ในชีวิตนั่นคือสิ่งที่เรียกว่า excuses หรือข้ออ้างหรือคำแก้ตัวครับคุณเดวิดจึงบอกว่า
หากท่านอยากคิดใหญ่ท่านจงกำจัดนิสัยชอบอวดอ้างและการแก้ตัวทิ้งไปเสียตั้งแต่วินาทีนี้หากท่านทำได้แล้วเวทมนต์แห่งความสำเร็จจะถือกำเนิดขึ้นครับทำไมการแก้ตัวมันถึงเป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้วทำไมหากคุณอยากประสบความสำเร็จคุณต้องกำจัดข้ออ้างด้วยมันเป็นแบบนี้ครับเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังหากคุณไปศึกษาคนล้มเหลวเขาจะมีสิ่งนี้แน่ๆคือข้ออ้างและข้ออ้างยอดนิยมของคนล้มเหลวจะมีอยู่4ประการเรามีหนึ่งในนั้นหรือเปล่าหรือมีใครบางคนในชีวิตของเรามีหนึ่งในนั้นหรือเปล่าถ้าเขามีนั่นหมายความว่าแนวโน้มที่เขาจะประสบความสำเร็จมันก็ไม่ได้สูงนั่นเองประการที่1เรื่องสุขภาพครับเช่นผมมีสุขภาพไม่ดีเลยไม่สามารถลงมือทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้เรามาวิเคราะห์กันครับว่าสุขภาพมันสามารถเอามาเป็นข้ออ้างหรือเป็นความจริงหรือปัจจัยที่ทำให้ไม่ประสบความสำเร็จได้หรือเปล่าคุณเดวิดบอกว่าจงหลีกเลี่ยงสิ่งนี้เหตุผลเพราะสุขภาพย่ำแย่ไม่ใช่ปัญหาแต่การตัดสินว่ามันเป็นปัญหาต่างหากคือต้นเหตุโลกนี้ยังมีคนพิการที่สามารถอุทิศตนเพื่อสร้างคุณค่าให้กับมนุษยชาติยังมีคนอีกมากมายที่ไม่ได้มีความสมบูรณ์ทางร่างกายแต่สามารถมีอิทธิพลความสำเร็จต่อคนอื่นคำถามก็คือถ้าอย่างนั้นแล้วสุขภาพยังเป็นข้ออ้างที่ทำให้คนไม่ลงมือทำสิ่งที่มีความหมายได้อยู่หรือเปล่าอันนี้ผมต้องการให้คุณผู้ฟังลองตอบกับตัวเองดูครับสุขภาพไม่ดีอาจจะไม่ใช่ปัญหาเพราะสุขภาพครับสมมติว่าวันนี้คุณมีสุขภาพไม่ดีก็ใช่ว่าอีก 2-3 ปีต่อจากนี้คุณจะยกระดับสุขภาพตัวเองไม่ได้มันเปลี่ยนแปลงกันได้ครับยกเว้นแต่ว่าคุณจะทำหรือไม่ทำเท่านั้นเองแต่ถึงอย่างไรก็ตามยิ่งคุณพร่ำบ่นถึงความอ่อนแอมันก็ไม่ต่างจากการปล่อยให้สนิมขึ้นตัวคุณโดยไร้ซึ่งการดูแลเลยนั่นเองนี่คือข้ออ้างประการที่1ประการที่2ความฉลาดครับคุณเดวิดย้ำว่ามหาเศรษฐีและคนประสบความสำเร็จระดับโลกมี IQ สูงกว่าคนทั่วไปทุกคนหรือเปล่าลองถามดูครับว่ายังมีคนอีกจำนวนมากเลยครับประสบความสำเร็จแต่ IQ เขาก็ดูไม่ค่อยฉลาดเขามีเรื่องราวหนึ่งครับเป็นเพื่อนคนหนึ่งของผู้เขียนขอไม่บอกชื่อแล้วกันนะครับเพื่อนของคุณเดวิดครับในตอนที่เรียนอยู่โรงเรียนเป็นคนที่หัวดีมากตอนเรียนมหาวิทยาลัยก็เป็นคนที่ได้เกรดดีมีเกียรตินิยมแต่เขาติดอยู่อย่างเดียวทัศนคติของเขาครับเขาเป็นคนที่เก่งก็จริงแต่ความเก่งของเขากลายเป็นสิ่งที่ฉุดรั้งเขาหากจะไปทำลงทุนเขาก็บอกว่าโอ้มันเสี่ยงอย่างนั้นมันเสี่ยงอย่างนี้จะไปทำธุรกิจเขาก็จะมีข้ออ้างเสมอว่าโอ้คู่แข่งมีติดตลาดอยู่แล้วจะไปแข่งกับเขาได้อย่างไรถูกผูกขาดไปหมดแล้วคนคนนี้ครับจะมีข้ออ้างในทุกเรื่องเลยถึงแม้ว่าเขาจะอยากประสบความสำเร็จก็ตามแต่เพราะทัศนคตินั้นครับทำให้ความเก่งของเขาไม่ได้ทำให้เขาประสบความสำเร็จทุกวันนี้เพื่อนของคุณเดวิดคนนั้นนะครับก็ยังกลายเป็นพนักงานทั่วไปไม่ได้ประสบความสำเร็จอะไรแถมยังพร่ำบ่นถึงการมีชีวิตของตัวเองจนเขาเพิ่งมาตระหนักได้ว่าหากเพื่อนของเขาเอาความเก่งมาผสมกับทัศนคติของความก้าวหน้าเขาจะไปได้ไกลมากแต่เขาติดตรงทัศนคติครับจนตอนนี้เพื่อนร่วมรุ่นของเขาแซงหน้าเขาไปหมดแล้วทั้งที่เมื่อก่อนเขาคือคนที่ฉลาดที่สุดนี่คือประสบการณ์ตรงของคุณเดวิดนะครับและผมเชื่อว่าจริงๆคุณผู้ฟังหลายท่านก็น่าจะเคยเจอประสบการณ์แบบนี้เช่นกันตัวผมเองจริงๆก็มีนะครับมีเพื่อนคนหนึ่งแล้วกันครับเรียนเก่งมากเก่งสุดๆแต่ทัศนคติของเขาอาจจะยังไม่ได้เหมาะสมในการสร้างเนื้อสร้างตัวเพื่อความสำเร็จเขาจะมีข้ออ้างหรือคำแก้ตัวในทุกๆครั้งเวลาที่ต้องทำงานหนักจนทุกวันนี้ชีวิตเขาก็ไม่ได้ไปไหนมันจะเป็นเคสสตั๊ดดี้ที่ทุกท่านจะยังสามารถเห็นได้ในทุกวันนี้อยู่ครับความฉลาดถ้ามีเป็นเรื่องดีครับแต่ถ้าไม่มีก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องมีสูงขนาดนั้นแต่ทัศนคติต่างหากสิ่งนี้คุณสร้างขึ้นมาได้และมันไม่ได้มีข้อจำกัดเลยว่าคุณจะต้องเกิดมาเป็นคนแบบนั้นคนแบบนี้ไม่จำเป็นครับอย่างตอนนี้คุณผู้ฟังเข้าหาความรู้เข้าหาตำราความสำเร็จอยู่นั่นแหละครับคือการสร้างทัศนคติสู้ๆครับไม่จำเป็นต้องพึ่งความฉลาดเพียงอย่างเดียวเลยทัศนคติก็พาคุณไปได้ไกลกว่าที่คุณคิดแล้วประการที่3ครับอายุอันนี้เป็นอีกประการหนึ่งนะครับที่คนไม่ประสบความสำเร็จมักจะเอามาอ้างยกตัวอย่างเช่นหากคนคนหนึ่งเอาอายุมาอ้างความด้อยประสิทธิภาพของตนเองมากเท่าไหร่ทุกอย่างก็จะยิ่งแย่ลงแต่ในความเป็นจริงก็คือในโลกนี้ยังมีคนอุทิศตนสร้างคุณค่าให้สังคมจนอายุ80-90 ปีโลกนี้ยังมีคนแบบนั้นอยู่
แต่ความจริงอีกด้านหนึ่งก็คือเมื่อใดก็ตามที่มนุษย์ทำให้ตัวเองรู้สึกว่าไม่ทำงานแหละประมาณว่าเกษียณความเกษียณทำให้มนุษย์ความคิดถดถอยประสิทธิภาพการใช้ชีวิตถดถอยเพราะการทำงานคือสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งสำหรับมนุษย์ครับแต่เมื่อใดก็ตามหากใครคนนั้นเอาอายุมาอ้างเท่านั้นแหละครับทุกอย่างจะถดถอยหมดเลยทั้งที่ความเป็นจริงอายุ40สมมตินะครับไม่แก่นะครับคุณยังมีเวลาทำงานอีก40 ปีก็ยังได้หากคุณอายุ30โอ้โหเวลาคุณยังเหลืออีกเยอะเลยไม่ต้องพูดถึงอายุ20ครับยังมีเวลาเรียนรู้มีเวลาศึกษาสร้างเนื้อสร้างตัวอีกมหาศาลเราจะตัดสินใจใช้ช่วงเวลาเหล่านั้นไปกับการสร้างความสำเร็จและฝันใหญ่หรือเปล่าอันนี้แหละครับคือสิ่งที่เราต้องเลือกและคนประสบความสำเร็จเลือกที่จะฝันใหญ่นั่นเองนี่คือประการที่3ประการที่4ครับคลาสสิกโชคชะตาครับคนเดวิดครับเขาได้กล่าวว่าคนล้มเหลวมักจะบอกว่าความสำเร็จของคนอื่นเป็นเรื่องของโชคคนคนนั้นดวงดีคนคนนั้นประจบประแจงคนอื่นเก่งเขาเลยโชคดีเท่านั้นแหละถ้าคุณไปคุยกับคนที่ยังไม่ประสบความสำเร็จคุณจะได้ยินประโยคทำนองนี้ครับแต่ถ้าคุณไปคุยกับคนประสบความสำเร็จนะครับเขาจะชื่นชมเขาจะสรรเสริญเลยว่าคนนี้ทำงานหนักเก่งมากสมแล้วที่ได้รับความสำเร็จนี้มาเพราะคนประสบความสำเร็จครับจะชื่นชมยินดีในความสำเร็จของผู้อื่นเป็นแต่เมื่อใดก็ตามถ้าคนคนหนึ่งเอาเรื่องโชคมาอ้างเท่านั้นแหละครับเขาจะไม่มีทางผลักดันตัวเองเลยเพราะเขากำลังถูกความอิจฉาริษยากดทับอยู่นั่นเองดังนั้นสำหรับหนังสือเล่มนี้ครับหากความสำเร็จเป็นสิ่งที่ถูกพูดถึงในแวดวงของคนคิดใหญ่จะไม่มีใครเอ่ยถึงสิ่งนี้เลยหากคุณถามเขาแบบจริงๆจังๆมันมีแต่การอุทิศตนวินัยและการพยายามอย่างหนักกำจัดข้ออ้างทั้ง4ประการเหล่านี้ทิ้งไปเสียแล้วชีวิตของท่านจะพบแต่ความสุขสำเร็จครับนี่คือบทเรียนข้อที่2ข้อที่3เราจะมาพูดถึงสิ่งที่เรียกว่าความกลัวกันครับ conquer your fear หากท่านปรารถนาการคิดใหญ่จงเอาชนะความหวาดกลัวผมจะมีประโยคนึงสมมตินะครับสมมติตอนนี้คุณผู้ฟังอาจกำลังมีบางเรื่องที่กลัวแต่ลึกๆก็รู้ว่าถ้าอยากประสบความสำเร็จจะต้องทำสิ่งนั้นบางท่านอาจจะเป็นการพูดในที่สาธารณะการนำเสนอการขายการสัมภาษณ์งานการทำสิ่งที่ตัวเองรู้สึกว่าเนี่ยมันท้าทายแต่คุณไม่กล้าทำเพราะคุณกำลังกลัวผมจะมีประโยคนึงให้ท่านหากวันนี้ท่านหลบหนีความหวาดกลัวท่านจะแน่ใจได้อย่างไรว่าตัวตนของท่านในอนาคตจะไม่หลีกหนีมันอีกและถ้าท่านต้องหลีกหนีความหวาดกลัวนั้นไปทั้งชีวิตท่านจะแน่ใจได้อย่างไรว่าท่านจะประสบความสำเร็จมีเหตุผลอะไรที่ท่านจะไม่ล้มเหลวหากท่านหลีกหนีทำสิ่งสำคัญไปทั้งชีวิตอันนี้คือประโยคที่ผมมีโอกาสได้เจอนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเป็นแรงบันดาลใจได้ดีหากพูดถึงเรื่องของความกลัวครับหนังสือเล่มนี้ก็ได้บอกไว้เช่นกันว่าการปฏิบัติเพื่อรักษาความกลัวจงแยกแยะความกลัวออกมาแล้วทำในสิ่งที่เหมาะสมเพราะช่วงเวลาที่มันน่ากลัวที่สุดก่อนที่คุณจะทำอะไรก็ตามมันไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณได้ลงมือทำไปแล้วครับแต่เป็นช่วงเวลาที่เราจินตนาการถึงมันแล้วก็กลัวนั่นกลัวนี่เพราะความคิดกับความเป็นจริงจิตใต้สำนึกของเราแยกแยะไม่ออกครับว่าอันไหนมันเกิดเป็นภาพจริงหรือเป็นภาพจินตนาการจิตใต้สำนึกแยกไม่ออกครับจิตใต้สำนึกรับรู้ได้อย่างเดียวในช่วงเวลาที่คุณคิดและคุณกลัวจิตใต้สำนึกก็เชื่อว่าแสดงว่าคุณน่าจะกลัวจริงๆก็เลยไม่ลงมือทำเสียเลยคุณต้องรีบลงมือทำครับในช่วงเวลาที่คุณกลัวการไม่ทำอะไรกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเท่ากับเป็นการเสริมความแข็งแกร่งให้กับความกลัวและมันยังทำลายความมั่นใจของคุณด้วยเซลฟ์เอสตีมหรือความเคารพศรัทธาในตัวเองก็จะถดถอยลงและต้นเหตุไม่ใช่สิ่งอื่นครับเรานี่เองฝึกทำในสิ่งที่จิตใต้สำนึกของคุณบอกว่าถูกต้องสิ่งนี้จะป้องกันความรู้สึกผิดในจิตใจไม่ให้เกิดขึ้นการทำสิ่งที่ถูกต้องและตรงกับคุณธรรมของท่านเป็นสูตรแห่งความสำเร็จที่ได้ผลในทางปฏิบัติเสมอและถ้าคุณผู้ฟังกลัวในการพบปะผู้คนกลัวในการเปิดเผยความสามารถของตนเอง5ข้อนี้จะเป็นข้อที่สำคัญอย่างยิ่งข้อที่1จงเป็นคนนั่งแถวหน้าเสมอครับในการประชุมในการพบปะในการฟังบรรยายหากคุณอยากประสบความสำเร็จและอยากเข้าถึงความกล้าหาญในตัวเองจงนั่งแถวหน้าครับจงนั่งแถวหน้าเพราะคุณจะมีโอกาสได้เจอกับวิทยากรได้เจอกับคนเก่งๆตัวต่อตัวโดยที่ไม่มีอะไรมาขวางกั้นข้อที่2จงเรียนรู้ที่จะสบตากับผู้อื่นด้วยความมั่นใจอย่าหลบหลีกสายตาครับซึ่งอันนี้จะเป็นศิลปะการใช้สายตาอยู่ระดับหนึ่งแต่สุดท้ายแล้วทุกๆครั้งเวลาที่เราพูดคุยกับใครจ้องมองเขาครับ
อาจจะมองไปทางอื่นบ้างก็ได้ในบางเวลาไม่ต้องจ้องจนเขารู้สึกขนลุกแต่อย่าหลบตาแบบ100%ครับเพราะสิ่งนั้นมันทำลายความมั่นใจของคุณและในขณะเดียวกันความน่าเชื่อถือของคุณมันก็จะมาลายหายไปด้วยนั่นเอง3ครับเดินเร็วขึ้น 25% ครับคือคุณเดวิดเขาบอกว่าการเดินเร็วจะทำให้คุณดูเป็นคนกระฉับกระเฉงเดินเร็วขึ้นอย่างน้อยสัก 25% ครับนักจิตวิทยาเขาค้นพบว่าการเคลื่อนไหวและการเดินช้ามีความสัมพันธ์กับทัศนคติที่ไม่รื่นรมกับชีวิตของตนเองและนักจิตวิทยาก็บอกด้วยว่าคุณสามารถเปลี่ยนแปลงทัศนคติของคุณโดยการเปลี่ยนท่าทางและความเร็วของการเคลื่อนไหวครับคุณผู้ฟังลองสังเกตดูก็ได้ครับเวลาเดินไปทำงานเวลาเดินไปจุดใดจุดหนึ่งลองเดินให้เร็วขึ้นสัก 25% ครับและคุณจะรู้สึกว่าคุณมีความกระตือรือร้นมากขึ้นนั่นเองข้อที่4จงกล้าพูดแสดงความคิดเห็นเมื่อมีโอกาสการกล้าแสดงความคิดเห็นสำคัญมากนะครับคุณผู้ฟังอันนี้เป็นประสบการณ์อีกส่วนหนึ่งที่ผมเชื่อว่าอาจจะเป็นส่วนสำคัญที่ทำให้ท่านพัฒนาตัวเองด้านการงานได้เมื่อถึงช่วงเวลาที่จำเป็นต้องแสดงความคิดเห็นจงแสดงออกมาอย่างมั่นใจครับอย่าเก็บเงียบเราอาจจะเงียบได้ในบางช่วงเวลาที่มันอาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่เราควรพูดแต่เมื่อถึงเวลาใครที่ไม่กล้าแสดงความคิดเห็นออกมาโอกาสความสำเร็จจะลดน้อยถอยลงมหาศาลครับเพราะจะถูกมองว่าเป็นคนที่ทำงานไปวันๆแล้วก็ไม่ได้คิดที่จะช่วยแสดงไอเดียหรือแสดงความคิดสร้างสรรค์อะไรการแสดงความคิดเห็นนี่แหละครับเป็นตัวกำหนดความแตกต่างความก้าวหน้าเลยดังนั้นเขาจึงแนะนำว่าไม่ต้องกลัวว่าจะดูโง่เง่าครับคุณจะไม่โดนมองแบบนั้นแน่นอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับแต่ละครั้งที่เราไม่กล้าพูดโดยเฉพาะคนขี้อายนะครับยิ่งปล่อยไว้แบบนั้นเขาจะยิ่งรู้สึกว่าตัวเองอ่อนแอลงและเป็นไก่รองบ่อนมากขึ้นนี่เป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งแต่ละครั้งที่คุณไม่พูดในช่วงเวลาที่จำเป็นต้องพูดคุณกำลังกลืนยาพิษที่ทำลายความเชื่อมั่นเข้าไปอีกชุดหนึ่งทุกท่านอยากเชื่อมั่นในตัวเองอยากศรัทธาในตัวเองไหมครับจงกล้าพูดแสดงความคิดเห็นนั่นเองยิ่งคุณพูดคุณจะยิ่งเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองและทำให้คุณพูดได้ง่ายขึ้นในคราวหน้าจงพูดเพราะว่าการพูดเป็นเสมือนการให้วิตามินกับการสร้างความมั่นใจครับและข้อสุดท้ายครับจงรู้จักยิ้มครับการยิ้มจะทำให้คุณรู้สึกดีกับตัวเองและที่สำคัญส่งความรู้สึกดีนั้นให้กับผู้อื่นได้ด้วยมันเป็นการเพิ่มความมั่นใจในระดับหนึ่งครับในเวลาที่ไปเจอคนพบปะผู้คนคือการพูดในที่สาธารณะก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่คนกลัวมากที่สุดยิ้มครับและคุณจะมั่นใจมากขึ้นนั่นเองนี่คือหลักการในการเอาชนะความกลัวนะครับความกลัวเป็นเสมือนลมที่อยู่ในลูกโป่งครับถึงแม้มันจะดูน่ากลัวแต่ข้างในมันก็มีแค่ลมมันไม่ได้มีอะไรเลยนั่นเองต่อไปครับเป็นปรัชญาความสำเร็จข้อที่4 always think big and creatively จงคิดใหญ่และหาความสร้างสรรค์เสมอทุกคนทำได้ครับในการคิดใหญ่และมีความคิดสร้างสรรค์แม้แต่เด็กประถมก็สามารถฝึกสิ่งนี้ได้และมันจะทำให้ท่านสำเร็จอย่างทบทวีผมจะนำส่วนหนึ่งจากหนังสือมาอ่านให้คุณผู้ฟังนะครับหากท่านต้องการสร้างความคิดสร้างสรรค์และสร้างการคิดใหญ่จงเอาหลักการทั้ง5ข้อนี้ไปปรับใช้ในชีวิตข้อที่1อย่าอ้างปมด้อยครับประมาณว่าอย่าเอาข้ออ้างในอดีตมาอ้างว่ามันเป็นเหตุผลที่ทำให้คุณไม่ประสบความสำเร็จเพราะวิธีการตอบสนองของเรานั่นเองครับที่ทำให้ปมด้อยเหล่านั้นมันเป็นจริงขึ้นมาแต่ถ้าเรามองว่าความรู้สึกทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นคุณสามารถพลิกเปลี่ยนเป็นบทเรียนได้นั่นแหละครับปมด้อยจะไม่ใช่ปมด้อยอะไรครับมันจะกลายเป็นประสบการณ์เอาชนะความรู้สึกที่ท่านดูถูกตัวเองมุ่งเน้นในคุณสมบัติของตนเองท่านดีกว่าที่ท่านคิดมนุษย์10 ปีต่อจากนั้นหากเขาเชื่อว่าเขาประสบความสำเร็จเขาจะเติบโตขึ้นอย่างมหาศาลแต่ถ้าหากเขาไม่เชื่อมั่นในตัวเองชีวิตของเขาจะพบแต่ความล้มเหลวและไร้ซึ่งความสำเร็จใดๆความเชื่อมั่นครับอย่าเอาปมด้อยมาอ้างในตัวเองข้อที่2คำพูดที่คุณใช้ครับจงใช้คำของคนที่คิดใหญ่จงใช้คำที่ยิ่งใหญ่สดใสและรื่นเริงถ้าให้พูดอีกแง่หนึ่งก็คือเวลาเจอสถานการณ์ต่างๆในชีวิตอย่าเพิ่งบ่นครับยิ่งบ่นจิตใต้สำนึกจะยิ่งรับคือทุกอย่างมันเกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณนะครับถึงแม้เราจะจับต้องไม่ได้แต่สิ่งนี้ก็ควบคุมเราอยู่ตลอดเวลาโดยเฉพาะคำพูดที่เราใช้ในยามที่เจอปัญหาในยามที่มีปฏิสัมพันธ์กับคนสะท้อนอะไรหลายอย่างมากทั้งปัจจุบันและอนาคตจงพูดที่จะให้สัญญาว่าคุณจะประสบความสำเร็จจงพูดกับตัวเองทุกวันว่า
อาจคุณมีสมองเงินล้านอย่างที่คุณทีฮาร์ฟเอเคอร์บอกคุณจะเป็นผู้ชนะคุณจะอุทิศตนเพื่อสร้างสรรค์โลกใบนี้คุณจะให้ความสุขแก่ผู้อื่นคุณเลือกที่จะขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณมีเพียงแค่คำพูดเหล่านี้ครับเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณมหาศาลอันนี้ส่วนตัวของผมเองนะครับผมใช้สิ่งนี้ทุกวันทั้งหลังออกกำลังกายแล้วก็ก่อนที่จะเข้านอนการพูดกับตัวเองมันทรงพลังมากครับทุกท่านคุณผู้ฟังสามารถเขียนประโยคอะไรสักประโยคที่สามารถพูดกับตัวเองให้กำลังใจตัวเองได้ภายใน30วิคุณปรารถนาที่จะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้คุณขอสติปัญญาและความกล้าหาญคงอยู่กับคุณแต่ละท่านก็จะมีวิธีที่แตกต่างกันไปแต่ถ้าคุณเอาเทคนิคนี้มาใช้ชีวิตท่านจะเปลี่ยนแปลงมหาศาลครับหลักการข้อที่3จงมองอนาคตให้ไกลขึ้นมีวิสัยทัศน์ที่แจ่มชัดและยาวไกลนั่นเองหากคุณไม่มีแผนหากคุณไม่ได้มีเป้าหมายหรือวิสัยทัศน์คุณจะหมกมุ่นอยู่กับปัญหาในปัจจุบันครับและถ้าลองสังเกตดูดีๆบางปัญหานะครับพอเวลาผ่านไปคุณจะรู้สึกเลยว่าเสียเวลามากกับการที่ไปแก้ปัญหานี้ทั้งที่จริงๆแล้วถ้าไม่แก้มันก็ไม่ได้มีผลอะไรถ้าคุณไม่มีแผนคุณจะเจอสถานการณ์แบบนั้นง่ายมากๆครับผมเองก็ไม่รอดเหมือนกันครับบางครั้งพอไม่ได้คิดถึงภาพใหญ่ก็จะหมกมุ่นอยู่กับเรื่องเล็กๆน้อยๆเช่นรถเสียอีกแล้วยางแตกอีกแล้วทั้งที่ความเป็นจริงมันก็อาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่ขนาดนั้นซ่อมแป๊บเดียวก็เสร็จแล้วในบางครั้งหรือมีข้อผิดพลาดในการบริหารอีกแล้วทั้งที่บางข้อผิดพลาดถ้ามองภาพใหญ่จริงๆข้อผิดพลาดนี้อาจจะแทบไม่ได้มีผลอะไรเลยคุณจะหลุดพ้นจากสิ่งนี้เมื่อมีเป้าหมายในอนาคตที่ยาวไกลครับข้อที่4จงมองงานของท่านให้ใหญ่ขึ้นงานที่คุณกำลังทำอยู่จริงๆแล้วมันมีความหมายบางสิ่งบางอย่างกับผู้คนนะครับอยู่ที่ว่าคุณจะมองหรือไม่ถ้าหากทุกท่านยังจำเรื่องราวช่างก่ออิฐทั้ง3ได้ที่ว่าช่างก่ออิฐคนที่1บอกว่ากำลังก่ออิฐอย่ามายุ่งคนที่2ก็บอกว่ากำลังก่อกำแพงทำเพื่อเงินเลยกับคนที่3ก่ออิฐอยู่เหมือนกันแต่บอกว่าข้าพเจ้ากำลังสร้างบ้านหลังหนึ่งที่จะเป็นที่พักพิงให้กับครอบครัวอันแสนอบอุ่นและข้าพเจ้าเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่จะมีส่วนร่วมในการสร้างความอบอุ่นนั้นนี่คือทัศนคติในการทำงานครับและผมเชื่อว่า 100%เลือกช่างคนที่3และคุณผู้ฟังก็ต้องเป็นช่างคนที่3เช่นกันงานที่ท่านกำลังทำอยู่นะครับมันมีความหมายบางอย่างเสมอหากคุณเป็นที่ปรึกษาคุณกำลังทำให้คนหลายคนรอดพ้นจากสภาวะวิตกกังวลในบางเรื่องหากคุณทำธุรกิจของคุณก็อาจจะมีคุณค่าบางอย่างผู้คนเลยเลือกที่จะมาใช้บริการหรือมาซื้อผลิตภัณฑ์ทุกอย่างมีคุณค่าในตัวของมันเองครับอยู่ที่ว่าจะมองหรือไม่เท่านั้นเองและข้อที่5ครับอย่าคิดเรื่องจุกจิกครับเรื่องจุกจิกคุณเดวิดแนะนำว่าจงเอาใจใส่ต่อเป้าหมายและวัตถุประสงค์หลักเสมอก่อนที่จะเข้าไปวุ่นวายกับเรื่องจุกจิกทั้งหลายลองถามตัวเองดูว่าเรื่องนี้มันสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอถ้าคำตอบคือไม่นะครับไม่ต้องไปทำครับไม่ต้องไปสนใจเพราะเวลาเรามีจำกัดนี่คือปรัชญาความสำเร็จข้อที่4นะครับคิดใหญ่และจงคิดแบบสร้างสรรค์ปรัชญาข้อที่5 create a first class every environment จงสร้างสภาพแวดล้อมชั้นยอดเสียตั้งแต่วันนี้เพราะมันจะทำให้ท่านหลุดพ้นจากนิสัยของคนล้มเหลวครับระลึกคำว่าคนสำเร็จกับคนสำคัญนะครับอันนี้จะถือเป็นคำเดียวกันหนังสือของคุณเดวิดแนะนำว่าหากคุณอยากประสบความสำเร็จคุณต้องทำตัวเองเป็นคนสำเร็จหรือคนสำคัญทำอย่างไรได้บ้างมันจะมีวิธีการดังนี้ครับหลักการเหล่านี้จะทำให้คุณมีสภาพแวดล้อมของการเป็นคนสำเร็จข้อที่1คือสภาพแวดล้อมตัวคุณเองจงทำตัวเองให้ดูสำเร็จเพราะมันจะช่วยให้คุณคิดว่าคุณเป็นคนประสบความสำเร็จอย่างแรกเลยครับบุคลิกของท่านอกผายไหล่ผึ่งหรือเปล่าเวลาพูดคุยสบตาหรือเปล่ามีความมั่นใจในการใช้ชีวิตหรือไม่สิ่งนี้สร้างความแตกต่างในชีวิตมหาศาลนะครับหากคุณมีบุคลิกของคนสำเร็จคุณจะรู้สึกและคิดว่าคุณคือคนประสบความสำเร็จและเมื่อคุณคิดการกระทำมันก็จะเกิดการแต่งกายก็เช่นกันเวลาคุณไปสถานที่ต่างๆการแต่งกายของคุณให้เกียรติสถานที่นั้นหรือไม่ผมจะไม่ได้สนใจครับว่าคุณจะดูดีแค่ไหนเพียงแค่ว่าที่ที่คุณไปคุณได้ให้เกียรติสถานที่นั้นหรือเปล่าและถ้าคุณต้องการให้เกียรติที่แห่งนั้นการแต่งกายก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่มองข้ามไม่ได้นั่นเองดังนั้นครับในทุกๆครั้งที่ไปปรากฏกายในที่ใดจงปรากฏกายราวดังคุณคือคนสำคัญและคนสำเร็จหลักการข้อที่2จงคิดว่างานของคุณคืองานที่สำคัญ
คล้ายๆกับข้อที่แล้วเลยครับถ้าคุณหาความสำคัญในงานของตัวเองเจอคุณจะมีคุณค่าคุณจะรู้สึกว่าสิ่งที่คุณทำมันไม่ใช่งานมันคือการแก้ปัญหาหรือการสร้างโอกาสนั่นเองข้อที่3จงพูดอย่างห้าวหาญกับตัวเองวันละหลายๆครั้งจงสร้างโฆษณาขายตัวเองให้กับตัวคุณเองพูดย้ำกับตัวเองในทุกโอกาสว่าคุณคือคนชั้นหนึ่งและคุณคือคนประสบความสำเร็จและข้อที่4ครับในทุกสถานการณ์ของชีวิตโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาเจอปัญหาใครก็ได้ครับที่คุณผู้ฟังมองว่าคนนี้แหละคือไอดอลของตัวเองสมมติคุณเจอปัญหาหนึ่งลองถามอีกแง่หนึ่งถ้าหากคนคนนั้นกำลังเจอกับสถานการณ์นี้เขาจะทำอย่างไรและสิ่งหนึ่งที่ผมคิดได้ก็คือเป็นบทเรียนจากคุณทีฮาร์ฟเอเคอร์นะครับหากคุณอยากรวยคุณต้องคิดแบบคนรวยไม่ใช่คิดแบบคนจนหากคุณอยากมั่งคั่งคุณต้องเรียนรู้และขอคำแนะนำจากคนมั่งคั่งไม่ใช่ไปขอคำแนะนำจากคนใกล้ตัวหรือคนถังแตกเห็นไหมครับมันคือการสร้างสภาพแวดล้อมชั้นยอดให้กับตัวเองกับอีกส่วนหนึ่งของปรัชญาข้อนี้นะครับในโลกนี้จะมีคน3กลุ่มที่จะทำให้ความก้าวหน้าของท่านแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงรวมถึงความก้าวหน้าของทุกๆคนกลุ่มแรกครับคือกลุ่มที่ยอมแพ้ในชีวิตอย่างสิ้นเชิงยอมแพ้เลยนะครับคือประมาณว่าสิ้นหวังเลยคุณเดวิดบอกว่าคนส่วนใหญ่แล้วกัน90%จะมีความเชื่อลึกลงไปในจิตใจว่าเขายังไม่มีคุณสมบัติที่จำเป็นต่อความสำเร็จเขาเชื่อว่าความสำเร็จจริงๆนั้นได้เฉพาะคนที่โชคดีหรือมีคุณสมบัติพิเศษบางอย่างแต่ก็เพราะความคิดเหล่านี้แหละครับที่ทำให้พวกเขาไม่ได้ลงมือทำและสร้างความสำเร็จของตัวเองสุดท้ายมันย้อนกลับมาที่ความคิดหมดเลยกับกลุ่มที่2กลุ่มที่ยอมแพ้บางส่วนครับยอมแพ้ในบางเรื่องกลุ่มที่2นี้เป็นกลุ่มที่เล็กกว่ากลุ่มแรกมากเขาเติบโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ด้วยความหวังที่จะสำเร็จพอสมควรคนเหล่านี้เตรียมตัวเองเขาทำงานเขาวางแผนแต่ครับแต่พอเวลาผ่านไปสัก10ปีหรือประมาณนั้นแรงต้านเริ่มเกิดเขาเริ่มเจอความล้มเหลวและเขาเริ่มท้อแท้หมดกำลังใจการแข่งขันสำหรับตำแหน่งสูงสุดเริ่มดูไม่ราบเรียบในที่สุดกลุ่มนี้ก็ตัดสินใจว่าเขากำลังเป็นสิ่งที่ไม่คุ้มค่าที่จะพยายามเขาเหล่านี้มักจะให้เหตุผลว่าเราหาเงินได้มากกว่าคนอื่นโดยเฉลี่ยและเรามีความเป็นอยู่ดีกว่าคนอื่นๆโดยทั่วไปเราจะทำให้ตัวเองลำบากไปทำไมอันนี้คือกลุ่มที่เรียกว่ายอมแพ้บางส่วนครับแต่จริงๆคนกลุ่มนี้ก็อาจจะประสบความสำเร็จได้แต่ความสุขของเขาก็อาจจะไม่ได้ไปถึงจุดสูงสุดนั่นเองเพราะกำลังอยู่ในความหวาดกลัวที่จะยืนแล้วออกตัววิ่งกับกลุ่มที่3ครับกลุ่มคนซึ่งไม่เคยยอมแพ้สำหรับคนกลุ่มนี้ครับอาจจะมีเพียง2หรือ 3% ของทั้งโลกนี้คนกลุ่มนี้จะไม่ยอมให้การมองโลกในแง่ร้ายมาชี้นำเขาจะไม่ยอมเชื่อในการยอมแพ้พลังต้านทั้งหลายเขาไม่ยอมเชื่อในการคลานคนกลุ่มนี้มีชีวิตและหายใจเข้าออกเป็นการอุทิศตนและความสำเร็จคนกลุ่มนี้เป็นคนที่มีความสุขที่สุดครับเพราะเป็นกลุ่มที่ประสบความสำเร็จสูงสุดความสำเร็จของมนุษย์ไม่ใช่เพียงแค่ตัวเลขทางการเงินแต่คือการอุทิศตนเพื่อทำบางสิ่งบางอย่างที่ยิ่งใหญ่กว่าตัวเองและจะมีเพียงแค่กลุ่มที่3เท่านั้นที่จะสมปรารถนาในเรื่องนั้นคนกลุ่มนี้อาจจะเป็นเซลแมนชั้นเยี่ยมที่สุดที่แก้ปัญหาให้กับลูกค้าปรารถนาที่จะให้ลูกค้ามีชีวิตที่ดีขึ้นเป็นผู้บริหารเป็นผู้นำระดับสูงที่สามารถทำให้ผู้ตามประสบความสำเร็จไปกับเขาได้คนกลุ่มนี้จะพบว่าชีวิตคือสิ่งเร้าใจการตื่นมาในแต่ละวันคือรางวัลคนกลุ่มนี้รอคอยวันใหม่แต่ละวันการพบคนใหม่แต่ละคนในฐานะเป็นการผจญภัยทั้งสิ้นทุกสิ่งทุกอย่างคือประสบการณ์ที่เขาชอบคุณผู้ฟังอยากเป็นคนกลุ่มไหนครับสุดท้ายเราก็อยากเป็นคนกลุ่มที่3ใช่ไหมครับจริงๆแล้วกลุ่มคนที่3เนี่ยเขาจะมีชีวิตที่เหนื่อยกว่าคนอื่นหรือเปล่าจริงๆมันมีคำตอบอยู่ครับคนกลุ่มที่1กลุ่มที่2กลุ่มที่3คนที่จะลำบากมากที่สุดในชีวิตคือกลุ่มที่1ครับเขาจะทำงานหนักมากแต่เขาไม่รู้ว่าเขาทำไปทำไมและเขาก็จะยอมแพ้ด้วยเขาไม่ได้ทำงานหนักเพื่อก้าวหน้าแต่เขาทำงานหนักเพื่อที่จะเอาชีวิตรอดไปวันๆแล้วมันเหนื่อยมากครับความเหนื่อยไม่ได้มาจากการกระทำผ่านร่างกายครับมันมาจากสภาวะจิตใจกลุ่มที่2อาจจะทำงานพอๆกับกลุ่มที่3เลยครับเพียงแต่ว่ากลุ่มที่2เมื่อเจอความอุปสรรคหรือเจอความไม่ราบเรียบในการเดินทางเขาเลือกที่จะยอมแพ้แล้วก็ไปนั่งบ่นด่าหรือพร่ำบ่นในชีวิตของตัวเองสุดท้ายเขาก็ไม่มีความสุขแต่กลุ่มที่3ครับเขาจะทำงานหนักหน่อยอาจจะหนักบ้างในบางช่วงเวลาแต่เขามีความสุขในทุกๆครั้งเวลาที่เขาทำพอมันมีความสุข
งานหนักก็ไม่ใช่ปัญหาแล้วครับการทำงานหนักโดยไร้สุขต่างหากปัญหาใหญ่ดังนั้นสมมุติว่าวันนี้คุณผู้ฟังมีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่มีปณิธานที่อยากจะประสบความสำเร็จในชีวิตผมจะมีคำแนะนำหนึ่งจากหนังสือเล่มนี้ใครก็ตามที่หัวเราะเยาะเวลาที่คุณบอกถึงความฝันที่ยิ่งใหญ่มันหมายความว่าคนคนนั้นไม่ได้อยู่ในกลุ่มของคนชนะเขาคือคนขี้แพ้เพราะคนยิ่งใหญ่ไม่เคยหัวเราะคนที่มีความฝันใหญ่อันนี้ผมเดิมพันกับคุณผู้ฟังผมเชื่อว่าวันหนึ่งท่านประสบความสำเร็จขึ้นท่านจะมีโอกาสได้ไปเจอคนที่ประสบความสำเร็จและเมื่อถึงจุดนั้นคุณจะรู้ด้วยตัวเองไม่มีใครหัวเราะความฝันที่ยิ่งใหญ่หากพวกเขาเป็นคนสำเร็จครับต่อไปครับปรัชญาความสำเร็จข้อที่6 Give first and rewards will come จงให้ก่อนแล้วท่านจะได้รับผลตอบแทนเป็นคำที่คล้ายๆของคัมภีร์ไบเบิลเลยนะครับจงให้แล้วท่านจะได้รับแต่สิ่งนี้ลึกซึ้งกว่าที่เราคิดครับหากทำงานในที่ใดจงเริ่มต้นสื่อสารในสิ่งที่คุณจะทำให้เขาอย่าเริ่มต้นด้วยการถามถึงสวัสดิการหรือผลตอบแทนของคุณคืออันนี้เป็นส่วนที่ผมอ่านเจอแล้วผมรู้สึกว่ามันเป็นความจริงมากสมมตินะครับคุณผู้ฟังเป็นผู้บริหารมีผู้ร่วมงาน2คนกำลังเนี่ยจะเข้ามาสัมภาษณ์คนที่1เมื่อเดินเข้ามาสิ่งแรกที่เขาพูดคุยกับคุณก็คือบริษัทนี้มีสวัสดิการให้ผลตอบแทนอย่างไรบ้างมี career path อย่างไรบ้างนี่คือสิ่งแรกที่เขาถามกับคนที่2เข้ามาเขาบอกว่าตอนนี้เขาสมัครมาในตำแหน่งนี้บริษัทมีตรงไหนที่อยากจะพัฒนาในส่วนนี้หรือเปล่าครับถึงเปิดรับสมัครตำแหน่งนี้เข้ามาพอจะชี้แนะผมได้ไหมเผื่อว่าผมจะสามารถเอาสิ่งที่ผมมีมาช่วยต่อยอดให้กับบริษัทได้ช่วยชี้แนะผมด้วยครับนี่คือคนที่2ถ้าคุณผู้ฟังเป็นผู้บริหารสูงสุดเลยคุณจะเลือกใครผมเชื่อว่ายังไงก็เลือกคนที่2ครับนั่นคือความจริงครับอันนี้จะเป็นคำแนะนำสำหรับคนรุ่นใหม่ในช่วงเวลานี้ท่านอาจกำลังจะไปสัมภาษณ์งานหรือไปสมัครงานในที่ที่ท่านปรารถนาอย่าเริ่มต้นด้วยการถามถึงสวัสดิการหรือเงินเดือนครับเพราะคุณจะถูกมองว่าเป็นเทเกอร์หรือเป็นผู้รับทันทีจงเริ่มต้นด้วยการแนะนำตัวบอกว่าคุณเป็นใครทำตำแหน่งหรือมีความเชี่ยวชาญในเรื่องอะไรและลองถามดูว่าบริษัทนี้มีจุดไหนที่อยากพัฒนาจึงรับสมัครตำแหน่งนี้เข้ามาและลองให้ผู้สัมภาษณ์คุณให้คำแนะนำคุณยังไงคุณก็ได้ใจเขาครับอันนี้คีย์นี้มันแพงมากนะครับคือมันจะมีผลอย่างยิ่งสำหรับความสำเร็จมันคือการเริ่มต้นด้วยการให้เพราะท้ายที่สุดแล้วคุณมีสิทธิ์รับคุณมีสิทธิ์ถามถึงเงินเดือนคุณมีสิทธิ์ถามถึงสวัสดิการแต่ผู้บริหารก็มีสิทธิ์ตัดสินคุณเช่นกันและดูเหมือนว่าเราจะไม่ได้ถือไพ่เหนือกว่าเลยถ้าเราเป็นผู้รับการสัมภาษณ์นั่นเองจงแสดงความเป็นมืออาชีพด้วยการส่งมอบคุณค่าให้อีกฝ่ายก่อนเสมอและคุณจะได้รับรางวัลโดยที่คุณไม่ต้องคาดหวังเลยไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือธุรกิจนะครับความสำเร็จมาจากการสร้างคุณค่าผ่านผลิตภัณฑ์หรือบริการบางอย่างไม่ใช่การนั่งจ้องตัวเลขหรือชื่อเสียงอันนี้จะเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งอีกบริบทหนึ่งแล้วกันนะครับสมมติคุณผู้ฟังเป็นเซลแมนถ้าคุณเป็นเซลแมนทั่วไปคุณก็อาจจะเอาผลิตภัณฑ์บางอย่างแล้วก็ไปยืนขวางทางเขาแล้วก็ไปหาเซลใส่เขาสิ่งที่คุณทำไม่ได้ผิดครับคุณเป็นเซลแมนทั่วไปเลยแต่ถ้าคุณเป็นเซลแมนชั้นยอดคุณจะไปพูดคุยกับลูกค้าโดยไม่ได้ทำให้เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนขายคุณไปในฐานะเพื่อนคนหนึ่งแล้วคุณก็ปรารถนาที่จะทำให้ชีวิตลูกค้าดีขึ้นคุณอาจจะเอาผลิตภัณฑ์ที่คุณมีให้เขาลองใช้ไปเลยก็ได้แล้วบอกว่าเดี๋ยวผมออกค่าใช้จ่ายให้ก่อนครับแล้วผมค่อยมาบอกผมก็ได้ครับว่าที่คุณลูกค้าใช้เป็นอย่างไรบ้างเชื่อไหมครับถ้าคุณทำแบบนั้นคุณได้ใจเขาแล้วคุณจะได้ royalty customer นั่นคือเซลล์ชั้นยอดครับและผมเจอมากับตัวเซลล์คนนั้นทุกวันนี้เขารวยไปแล้วครับเพราะเขาใช้วิธีนี้ครับผมไม่ได้มาที่นี่ในฐานะเซลล์ครับผมมาในฐานะเพื่อนและมิตรภาพของคุณขอผมพูดคุยแล้วก็ซักถามหน่อยได้ไหมครับนี่คือความแตกต่างระหว่างเซลล์ทั้ง2ประเภทและขอให้ทุกท่านเป็นเซลล์ชั้นยอดครับต่อไปครับเป็นปรัชญาความสำเร็จข้อที่7 If you want magic happen this is 10 rules for it หากปรารถนาการคิดใหญ่กฎทั้ง10ข้อนี้จะทำให้ท่านได้รับการยกย่องสรรเสริญไปทุกคนทุกแห่งครับข้อนี้ผมชอบมากคุณเดวิดเขาได้เขียนนะครับว่าบุคคลผู้ประสบความสำเร็จจะเดินตามแผนการที่จะทำให้ผู้อื่นชื่นชอบและได้รับแรงบันดาลใจครับคุณผู้ฟังใช่ไหมครับว่าหากคุณต้องการประสบความสำเร็จต้องการคิดใหญ่
ยังไงคุณก็จะต้องพึ่งการสนับสนุนจากคนอื่นอาจจะไม่ต้องละทิ้งตัวตนครับเพื่อที่จะให้คนอื่นยอมรับแต่คุณจำเป็นต้องทำให้ตัวของคุณตัวตนที่คุณเป็นจริงๆได้รับการยกย่องสรรเสริญและนี่คือ10แผนการครับที่จะทำให้ผู้อื่นชื่นชอบและสรรเสริญพร้อมทั้งสนับสนุนท่านเป็นเรื่องคนหนึ่งของวุฒิสมาชิกจอห์นสันครับเขามีโอกาสได้ไปถามว่าเขาทำได้อย่างไรที่ทำให้ผู้คนยอมรับในตัวเขาเลือกเขาเป็นสมาชิกวุฒิสภาหรือสวนะครับแล้วต่อมาคุณลินดอนบีจอห์นสันก็เป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาซึ่งสิ่งนี้ไม่ได้มาเพราะโชคแน่ๆแต่เป็นเพราะความสามารถในการพิชิตใจคนแล้วคุณเดวิดก็เลยขอกฎมาแล้วมันได้มา10ข้อครับกฎทั้ง10ข้อนี้จะทำให้คนชื่นชอบในตัวท่านข้อที่1เรียนรู้ที่จะจำชื่อคนการขาดประสิทธิภาพที่จุดนี้จะแสดงให้เห็นว่าความสนใจของคุณยังไม่เปิดรับเพียงพอจำชื่อคนครับบางครั้งมันก็ยากใช่ไหมครับคุณไปเจอคน10คนคุณจำได้ไม่หมดจดครับจดหรือถ้าลืมขอให้อีกฝ่ายสะกดชื่ออีกครั้งหนึ่งแต่ขอนะครับจงจำชื่อคนให้ได้ครับข้อที่2เป็นคนที่เป็นกันเองเพื่อว่าคนที่คุณพบจะได้ไม่เกิดความเครียดจงแสดงความเป็นกันเองนั่นเองข้อที่3ทำตัวให้เป็นคนง่ายๆเพื่อว่าสิ่งต่างๆจะไม่ทำให้คุณหัวเสียอย่าไปคิดว่าทุกอย่างจะต้องเป็นเพื่อฉันเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ทุกอย่างมันไม่มีทางเป็นแบบนั้นครับถ้าคุณยอมรับในสิ่งนี้ปล่อยวางได้คุณก็จะไม่หัวเสียคนก็จะอยากอยู่ใกล้คุณมากขึ้นนั่นเองข้อที่4อย่าอวดดีครับเขาเขียนไว้แบบนี้เลยอย่าอวดดีอย่าหยิ่งทะนงโดยเฉพาะอย่างยิ่งจงระวังการแสดงออกที่จะสร้างความรู้สึกว่าคุณรู้ทุกอย่างอย่ามีคำตอบในทุกเรื่องครับเมื่อใดก็ตามที่เราแสดงความอวดดีคนจะห่างจากเราครับคนจะปลีกตัวจากเราไม่ว่าเราจะร่ำรวยหรือประสบความสำเร็จขนาดไหนอย่าอวดดีครับถ้าใช้คำที่ซอฟต์หน่อยก็คืออย่าทำตัวหยิ่งนั่นเองข้อที่5จงทำตัวให้น่าสนใจเพื่อที่ว่าคนที่เกี่ยวข้องกับคุณจะได้บางสิ่งบางอย่างที่มีประโยชน์การทำตัวให้น่าสนใจในที่นี้คือการเข้าใจตัวเองรู้จุดแข็งและก็มีของมีผลงานนั่นเองคุณต้องมีผลงานครับคือในแวดวงธุรกิจเรามักจะพูดกันว่าเราจะต้องไปหาคนนั้นคนนี้สิต้องมีคอนเนคชั่นคนนั้นคนนี้เพื่อที่จะประสบความสำเร็จแต่ความเป็นจริงนะครับความจริงในโลกนี้ถ้าคุณไม่มีผลงานต่อให้คนที่คุณจะไปหาจะประสบความสำเร็จแบบยิ่งใหญ่เขาก็จะไม่สนใจคุณต้องมีผลงานครับและนั่นคือวิธีการที่จะทำให้คุณได้รับความสนใจโดยที่ไม่ต้องเรียกร้องความสนใจจากใครเลยข้อที่6พยายามที่จะตัดส่วนความหลุกหลิกคำว่าหลุกหลิกเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีนะครับมันคือความหลุกหลิกของบุคลิกภาพของคุณโดยเฉพาะอย่างยิ่งส่วนที่คุณทำโดยไม่รู้ตัวคือเวลาที่เราไปเจอคนนะครับความหลุกหลิกคืออะไรผมจะสมมตินะครับอยากให้ทุกท่านดูวิดีโอตอนนี้มากเลยสมมติผมคุยกับคุณผู้ฟังและผมก็จัดเสื้อจับนู่นจัดนี่ทำตัวเขาเรียกว่าใช้ภาษาไทยก็ล็อกแรกใช่ไหมครับสิ่งนี้จะทำให้คุณเป็นคนไม่น่าคบหาครับเพราะคุณดู nervous หรือประหม่ามากเลยภาษาอีกภาษาหนึงก็คือ awkward ครับอย่าทำให้บุคลิกของคุณดูหลุกหลิกจงยืนให้ตัวตรงอกผายไหล่พึงและคุณจะได้รับความสนใจนั่นเองข้อที่7พยายามที่จะไกล่เกลี่ยความไม่เข้าใจทุกอย่างที่คุณเคยมีหรือกำลังมีอยู่อย่างจริงใจบนพื้นฐานของศาสนาลืมความขมขื่นให้หมดสำหรับมนุษย์นะครับเรื่องของศาสนานี่เป็นเรื่องที่เราเถียงให้ตายมันก็ไม่จบแต่ถ้าหากคุณอยากได้รับการชื่นชมและการสรรเสริญจากผู้คนอย่าเอาสิ่งนี้ไปโต้แย้งกับใครความเชื่อของคุณควรเก็บไว้ที่ตัวคุณเองเพราะถ้าคุณเอาไปโต้แย้งไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับอีกฝ่ายจะเป็นศัตรูกับคุณด้วยข้อที่8ฝึกชื่นชอบหรือมองหาข้อดีของคนจนกระทั่งคุณทำได้จริงๆการมองหาข้อดีของผู้อื่นจะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ผู้อื่นอยากทำงานหรืออยากอยู่ร่วมกับคุณด้วยคู่ชีวิตสามีภรรยาของคุณเขาก็มีข้อดีอยู่แต่ปัญหาจะเกิดขึ้นทันทีถ้าคุณเอาจับผิดเขานั่นเองคนรอบข้างเพื่อนร่วมงานทุกคนมีข้อดีในตัวของตัวเองจงมองหาข้อดีนั้นครับข้อที่9อย่าพลาดโอกาสแม้แต่ครั้งเดียวที่จะพูดแสดงความยินดีกับความสำเร็จของผู้อื่นจงแสดงความเห็นใจในความเศร้าโศกของผู้อื่นด้วยเช่นกันเวลาคนอื่นประสบความสำเร็จจงยินดีกับเขาให้เป็นเวลาเห็นใครเจอความผิดหวังจงแสดงความเสียใจ
อย่างเช่นเวลามีการสูญเสียเกิดขึ้นเพียงแค่การที่คุณผู้ฟังบอกว่าเสียใจด้วยนะครับก็เป็นสิ่งที่แสดงมารยาทพื้นฐานในตัวคุณมหาศาลเวลาที่ใครประสบความสำเร็จก้าวหน้าคุณแค่พูดว่ายินดีด้วยนะครับดีใจด้วยอย่างยิ่งสิ่งนี้แสดงถึงวุฒิภาวะของตัวคุณยิ่งกว่าการกระทำใดๆครับและข้อที่10จงให้ขวัญและกำลังใจแก่ผู้อื่นและเขาจะมีความรักต่อท่านอย่างแท้จริงจงเป็นแรงบันดาลใจให้กำลังใจเขาอย่าบั่นทอนกำลังใจของผู้อื่นโดยไม่จำเป็นขวัญกำลังใจเป็นสิ่งที่สำคัญมหาศาลครับเพราะขวัญและกำลังใจทำให้คนกล้าลุกขึ้นมาทำสิ่งที่มีความหมายกับตัวเองจงเป็นชีวิตที่ให้แรงบันดาลใจกับผู้อื่นครับแต่ก่อนที่เราจะไปปรัชญาข้อสุดท้ายครับหากคุณผู้ฟังอยากใช้เวลาเรียนรู้กับ The Library Learn ให้ลึกซึ้งกว่านี้ทุกท่านสามารถเรียนรู้ได้ผ่านตำราความสำเร็จในพรีเมียมคอนเทนต์ของพวกเราในที่อย่างนั้นมีทั้งตำราจิตวิทยาตำราการบริหารตำราการพัฒนาตัวเองหรือตำราบางศาสตร์ที่ผมเองก็ไม่สามารถเอามาออกสื่อได้ทั้งหมดผมจะเอาไว้ทำในพรีเมียมคอนเทนต์นะครับหากทุกท่านอยากใช้เวลาเรียนรู้กับ The Library Learn เรียนเชิญที่ www.thelibrarylearn.com เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ไว้ให้ข้างล่างปรัชญาข้อสุดท้ายครับIf you want to think big, think like effective leader. หากท่านต้องการคิดใหญ่จงคิดดั่งผู้นำที่มีประสิทธิผลจะมีกฎอยู่3ข้อข้อที่1หากท่านอยากเป็นผู้นำที่ได้รับการต้อนรับไปทุกคนทุกแห่งจงแลกเปลี่ยนจิตใจกับผู้ที่คุณต้องการมีอำนาจทางใจหรือคนที่คุณต้องการพิชิตใจนั่นเองสมมติคุณผู้ฟังวันหนึ่งยังไงท่านก็เป็นผู้นำคนครับเดี๋ยววันหนึ่งคุณประสบความสำเร็จแน่ๆเวลานั้นมันจะมาถึงแต่เมื่อเวลานั้นมาถึงจงทำตามนี้ครับแล้วคุณจะไม่พบกับความผิดหวังหรือความล้มเหลวซ้ำซ้อนสมมุติคุณมีผู้ตามหาเวลาพูดคุยกับเขาหน่อยให้เขาได้มีโอกาสพูดถึงชีวิตครอบครัวชีวิตส่วนตัวของเขาบ้างคุยเล่นนั่นเองมันคือการแลกเปลี่ยนจิตใจครับสมมุติตอนนี้ท่านเป็นผู้นำอยู่ท่านรู้หรือเปล่าว่าผู้ตามของท่านมีปณิธานและเป้าหมายในชีวิตเป็นอย่างไรลองพูดคุยกับพวกเขาเรื่องเหล่านี้ดูครับแล้วคุณจะได้ใจเขามหาศาลข้อที่2คิดว่าอะไรคือวิธีการจัดการปัญหาด้วยความเป็นมนุษย์ยกตัวอย่างเช่นจงสรรเสริญคนให้เป็นในยามที่เขามีผลงานทุกคนในโลกปรารถนาการยกย่องสรรเสริญและการได้รับความสำคัญในยามเกิดข้อผิดพลาดจงเริ่มต้นทำความเข้าใจความคิดของอีกฝ่ายก่อนหากผิดอย่าลงโทษคนด้วยโทสะแต่จงอธิบายเหตุผลประกอบและความปรารถนาดีของท่านไปด้วยอันนี้ยกตัวอย่างนะครับสมมติมีใครทำอะไรสักอย่างผิดพลาดก่อนที่จะเอาอารมณ์ของคุณไปชี้หน้าด่าเขาซึ่งผมรู้ว่าบางครั้งคุณก็โกรธมากถามก่อนเหตุผลอะไรถึงทำแบบนี้ล่ะมีปัจจัยอะไรหรือเปล่าถึงเลือกทางเลือกนี้ถ้าคุณถามเขาเขาจะพูดและคุณจะได้เหตุผลมาและเขาจะรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีเหตุผลน่าทำงานด้วยอย่างยิ่งแต่เมื่อถึงเวลาที่คุณจำเป็นจะต้องลงโทษในความผิดพลาดจงแสดงเหตุผลไปด้วยและทำให้เขารู้ว่าที่คุณทำคุณปรารถนาดีต่อตัวเขาและต่อองค์กรเท่านั้นเขาก็ไม่โกรธแล้วครับข้อที่3จงคิดอย่างก้าวหน้าและจงเชื่อมั่นในความก้าวหน้าเสมอในโลกแห่งนี้ไม่มีใครศรัทธาในผู้นำที่เอาแต่สนใจปัญหาจุกจิกหรือเงินเพียงอย่างเดียวผู้คนศรัทธาผู้นำที่คิดใหญ่ฝันใหญ่และกล้าทำในสิ่งที่ยิ่งใหญ่และถ้าหากคุณต้องการสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตคุณก็จะต้องมีปณิธานที่ยิ่งใหญ่ที่ผมให้ทุกท่านเขียนไว้ในตอนแรกนั่นเองครับนี่ก็เป็นบทเรียนจากหนังสือ The Magic of Thinking Big ที่ผมนำมาสรุปให้กับคุณผู้ฟังนะครับเป็นอีกเล่มหนึ่งที่เปลี่ยนแปลงชีวิตคนมาผมเชื่อว่าเกินล้านแน่ๆรวมถึงเราทุกคนในห้องประชุมแห่งนี้ด้วยแล้วกันนะครับที่จะมีโอกาสได้สร้างความสำเร็จผ่านตำรานี้และเช่นเคยครับหากทุกท่านฟังผมมาถึงตรงนี้ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่เรามีโอกาสได้มาเรียนรู้ด้วยกันนะครับเพราะการเรียนรู้คือสิ่งที่กำหนดอิสรภาพของผู้คนหากเราพัฒนาความคิดได้ชีวิตเราก็พัฒนาถ้าชีวิตเราพัฒนาเหตุผลอะไรที่เราจะไม่ประสบความสำเร็จจริงไหมครับและทั้งหมดนี้คือเหตุผลที่เรามาเรียนรู้ด้วยกันสุดท้ายนี้ครับในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library Learn และตัวผมไลออนยุวศิลป์ขอกล่าวอำลาทุกท่านไปก่อนนะครับขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกท่านครับสวัสดีครับ